ายในป่ากว้างแห่งหนึ่งได้มีนางควาย2 ตัวที่ตั้งท้องใหญ่โตกำลังเดินมุ่งหน้าไปที่ถ้ำด้วยความเร่งรีบนางควายตัวที่เดินนำหน้านั้นมีชื่อว่านางควายวิลาและนางควายที่เดินตามหลังอยู่ก็มีชื่อว่านางควายนิลาทั้ง2 ตัวเป็นควายเพศเมียที่เป็นพี่น้องท้องเดียวกันและเติบโตมาด้วยกันจนเป็นควายสาวควายสาวทั้ง2 ตัวนี้อยู่ในฝูงควายที่มีจ่าฝูงซึ่งเป็นควายหนุ่มที่มีชื่อว่าควายทรพาและควายทรพานั้นก็คือยักษ์ที่เป็นผู้เฝ้าประตูกำแพงชั้นในแห่งเขาไกรราชของพระอิศวรยักษ์ตนนี้มีชื่อว่ายักษ์นนทการและในช่วงที่ทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าประตูกำแพงอยู่นั้นก็ได้ล่วงเกยนางมาลีซึ่งเป็นนางฟ้าร้อยดอกไม้นางจึงได้ไปทูลฟ้องพระอิศวรเมื่อพระอิศวรได้ฟังเรื่องราวก็โกรธจัดและได้สาปให้ยักษ์นนทการไปเกิดเป็นควายป่าชื่อว่าควายทรพาและจะถูกฆ่าตายด้วยลูกชายที่มีชื่อว่าทรพีถึงจะพ้นคำสาปและได้กลับไปเป็นยักษ์เฝ้าประตูกำแพงชั้นในแห่งเขาไกรลาดเหมือนเดิมเมื่อควายทรพาเข้ามาอยู่ในป่าก็ได้ตั้งตนเป็นจ่าฝูงและคอยกำราบบรรดาควายหนุ่มทั่วไปให้เกรงกลัวตนควายหนุ่มบางตัวที่อยู่ในป่ามาก่อนทรพาก็มีฮึดสู้อยู่บ้างแต่สุดท้ายก็สู้ทรพาไม่ได้และยอมเป็นควายลูกน้องคอยดูแลทรพาและดูแลฝูงควายฝูงใหญ่ในป่าแห่งนั้นควายทรพานั้นเป็นควายที่มีความเจ้าชู้เฉกเช่นเดียวกับตอนที่เป็นยักษ์นนทการเขาได้นางควายมาเป็นเมียมากมายและนางควายตัวไหนที่มีคู่อยู่แล้วแต่ถ้าทรพาเกิดถูกใจควายหนุ่มที่เป็นคู่อยู่นั้นก็จะถูกทรพาทำร้ายจนต้องยอมยกนางควายที่เป็นคู่ครองให้กับเขาแต่ก็มีควายหนุ่มบางตัวที่ยอมสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องนางควายของตนเองดังเช่นควายวิสูรที่เป็นสามีของนางควายวิลาควายทรพานั้นชอบใจนางวิลาเมื่อรู้ว่าวิสูรคือคู่ของนางวิลาเขาก็ออกปากขอนางวิลาเพื่อมาเป็นเมียของตนแต่ควายวิสูรนั้นไม่ยอมจึงทำให้ทั้ง2 ตัวต่อสู้กันอย่างดุเดือดและสุดท้ายแล้วควายวิสูรก็สู้ไม่ได้และถูกควายทรพาขวิดจนตายคาที่หลังจากนั้นทรพาก็เข้าหานางวิลาและได้รู้ว่านางวิลานั้นกำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่เขาเลยเลิกล้มความตั้งใจที่จะให้นางวิลามาเป็นเมียของตนควายทรพาก็ได้เกี่ยวพาราสีนางควายตัวอื่นไปเรื่อยและเมื่อได้นางควายตัวที่หมายตาไว้มาเป็นเมียแล้วถ้านางควายตัวนั้นตั้งท้องและคลอดลูกออกมาเป็นควายเพศผู้ก็จะถูกทรพาฆ่าทิ้งทันทีเพราะทรพานั้นกลัวว่าลูกควายของตัวเองเมื่อโตขึ้นจะมาฆ่าตนเหมือนกับที่พระอิศวรได้สาปไว้ดังนั้นควายสาวทุกตัวที่เป็นเมียของทรพาถ้าคลอดลูกออกมาเป็นควายตัวผู้ก็จะถูกทรพาฆ่าทิ้งหมดแต่ถ้าคลอดลูกออกมาเป็นควายตัวเมียก็จะอยู่รอดปลอดภัยหลังจากที่ทรพาได้ฆ่าวิสูรตายไปและเข้าหานางควายวิลาแล้วและเมื่อเขารู้ว่านางควายวิลาได้ตั้งท้องอ่อนๆกับควายวิสูรเขาก็เลิกสนใจนางวิลาทันทีแต่กลับหันไปสนใจนางควายนิลาซึ่งเป็นน้องสาวของนางวิลาแทนนางควายนิลาไม่ชอบควายทรพาเลยเพราะเธอรู้ดีว่าควายทรพานั้นเจ้าชู้มากและมีเมียเป็นนางควายไปทั่วอีกทั้งยังได้ฆ่าพี่เขยของตัวเองตายอีกทำให้เธอพยายามไม่เข้าใกล้และหนีห่างอยู่ตลอดเวลาแต่สุดท้ายแล้วเธอก็หนีไม่พ้นและตกเป็นเมียของควายทรพาในเวลาต่อมาไม่นานนักนางนิลาก็ตั้งท้องและเธอก็รู้สึกได้ว่าลูกของเธอนั้นจะต้องเป็นควายเพศผู้เธอจึงเริ่มเป็นกังวลเพราะกลัวว่าเมื่อคลอดลูกออกมาแล้วลูกของเธอจะต้องถูกพ่อแท้ๆของตัวเองฆ่าตายเป็นแน่เธอจึงไปปรึกษากับนางวิลาที่เป็นพี่สาวหลังจากนั้นทั้งสองก็ตัดสินใจหลบหนีออกจากฝูงเพื่อไปซ่อนตัวสำหรับการคลอดลูกเพื่อให้ลูกนั้นได้อยู่รอดปลอดภัยนางควาย2 ตัวที่ท้องใหญ่โตไล่เลี่ยกันได้เดินลัดเลาะแนวป่าออกห่างจากฝูงไปเรื่อยๆและในที่สุด
พวกเธอก็หนีพ้นจากฝูงควายฝูงใหญ่นั้นนางควายทั้ง2 ตัวรู้สึกดีใจมากที่หนีรอดออกมาได้และทั้งคู่ก็ยังคงเดินลัดเลาะต่อไปเรื่อยๆแม้จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเพราะท้องนั้นโตจวนจะใกล้คลอดเต็มทีแล้วน้องนิลาเจ้าเป็นอย่างไรบ้างจะพักผ่อนก่อนหรือไม่ไม่ล่ะพี่ถ้าท่านทรพามาเจอเราเข้าเราจะต้องตายด้วยกันทั้งหมดนะรีบไปต่อเถอะแล้วถ้ำที่พี่บอกอยู่อีกไกลหรือไม่ใกล้จะถึงแล้วมาเถอะนางควายทั้งคู่ได้เร่งฝีเท้าให้เดินเร็วขึ้นและทั้งสองก็ไปถึงถ้ำหนึ่งในตอนใกล้มืดพอดีเมื่อเดินเข้าไปในถ้ำและหาที่ทางสำหรับเป็นที่พักและไว้คลอดลูกได้แล้วทั้ง2 ตัวก็ล้มลงนอนและหลับไปในทันทีจนกระทั่งเที่ยงคืนนางวิลาก็เกิดปวดท้องและคลอดลูกออกมาเป็นควายตัวผู้นางรู้สึกตื่นเต้นยินดีและคิดถึงควายวิสูรผู้เป็นสามีนางนั้นรู้สึกดีใจมากที่ได้มอบลูกควายเพศผู้ให้กับสามีของตนพี่วิสูรน้องมีลูกชายให้พี่นะเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีทีเดียวขณะที่นางวิลาได้นอนให้นมลูกอยู่ก็ได้พูดพึมพำถึงควายวิสูรอยู่ตลอดเวลาส่วนนางนิลานั้นก็ได้แต่นอนจ้องมองลูกควายตัวน้อยที่เป็นหลานของตัวเองด้วยสายตารักใคร่และก้มลงมองท้องของตัวเองที่ใหญ่โตพร้อมที่จะคลอดแล้วเหมือนกันลูกของพี่ช่างน่ารักเหลือเกินลูกของเจ้าก็เช่นกันน้องนิลารออีกสักหน่อยนะไม่นานหรอก1 อาทิตย์ต่อมานางนิลาก็คลอดลูกออกมาเป็นควายเพศผู้และเธอนั้นก็ได้ตั้งชื่อให้ลูกว่าทรพีทันทีส่วนนางวิลานั้นเมื่อเห็นว่าน้องสาวได้ตั้งชื่อลูกว่าทรพีเธอก็เลยตั้งชื่อลูกของเธอว่าทรบาลหลังจากนั้นทั้งคู่ก็หลบอยู่ในถ้ำแห่งนั้นเพื่ออยู่ดูแลลูกและยิ่งอยู่นานเท่าไหร่นางควายนิลาก็ยิ่งไม่สบายใจเพราะกลัวว่าควายทรพาจะผิดสังเกตและออกติดตามหาตนนางเลยบอกกับพี่สาวว่าจะขอกลับไปอยู่ในฝูงเหมือนเดิมเพื่อไม่ให้ควายทรพานั้นสงสัยและขอฝากให้พี่สาวนั้นช่วยเลี้ยงดูทรพีด้วยนางวิลาก็รับคำขอของน้องสาวและให้สัญญาว่าจะดูแลทรพีเป็นอย่างดีและจะให้ทรบาลนั้นเป็นพี่ที่ดีคอยดูแลน้องอีกด้วยเมื่อร่ำลากับพี่สาวเรียบร้อยแล้วนางนิลาก็ได้เดินออกจากถ้ำและก่อนที่จะออกมาจากถ้ำนางก็ได้บอกกล่าวกับเทวดาที่ปกปักรักษาถ้ำแห่งนั้นให้ช่วยดูแลทรพีด้วยแล้วนางก็เดินจากไปจนผ่านไปได้3 วันก็ได้กลับเข้าไปอยู่ในฝูงควายฝูงเดิมในช่วงเวลานั้นควายทรพาได้คิดหาทางเข้าหานางควายสาวรุ่นอยู่เลยไม่ได้สนใจกับการกลับมาของนางจึงทำให้นางนิลาสามารถอยู่ในฝูงได้อย่างไม่ผิดสังเกตเพราะควายทรพานั้นไม่สนใจเธอแล้วฝ่ายนางวิลานั้นก็ยังคงอาศัยอยู่ในถ้ำกับทรบาลและทรพีนางได้ออกไปหาหญ้าและหาอาหารมาให้กับลูกควายทั้ง2 ตัวและดูเหมือนว่าลูกควายทรพีนั้นจะไม่ค่อยได้กินอาหารสักเท่าไหร่นักนางสังเกตได้จากหญ้าสดที่นำมาวางไว้ให้ซึ่งทรพีก็กลืนกินไปได้แค่เพียงเล็กน้อยแตกต่างกับทรบาลที่กินหญ้ากองเล็กจนหมดทุกครั้งแต่สิ่งที่ทำให้นางรู้สึกแปลกใจนั้นก็คือการเติบโตของทรพีที่โตวันโตคืนและดูรูปร่างจะใหญ่โตแข็งแรงกว่าทรบาลเสียอีกนางควายวิลานั้นไม่เคยลืมคำสั่งเสียของน้องสาวเธอตั้งใจเลี้ยงดูลูกควายทั้ง2 ตัวจนเติบใหญ่และคอยเล่าเรื่องราวต่างๆให้ทั้งทรบาลและทรพีฟังโดยนิสัยส่วนตัวของนางวิลานั้นเป็นควายที่รักสงบไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นและมีจิตใจเมตตานางเลยถ่ายทอดทุกอย่างที่เป็นนางให้กับทั้งทรบาลและทรพีเมื่อลูกควายทั้ง2 ตัวเติบใหญ่ควายทรบาลนั้นก็เป็นควายรุ่นที่มีนิสัยเหมือนกับผู้เป็นแม่แต่ควายทรพีกลับแตกต่างกัน
ทั้งที่ทั้งสองได้รับการเลี้ยงดูสั่งสอนมาเหมือนกันควายทรพีนั้นมีความเงียบขรึมและชอบอยู่ตัวเดียวพร้อมกับคิดเครียดแค้นผู้เป็นพ่อซึ่งก็คือควายทรพาแม้ว่านางวิลาและทรบาลจะพยายามพูดโน้มน้าวใจสักแค่ไหนแต่ทรพีก็มีจิตใจขวักไขว่อยากจะพบเจอพ่อและขอท้าสู้กันทำไมเจ้าถึงคิดเช่นนั้นเล่าทรพีถึงพ่อของเจ้าจะไม่ใช่ควายที่ดีแต่เขาก็ให้กำเนิดเจ้ามาเจ้าต้องละเว้นชีวิตเขานะข้าก็อยากทำเช่นนั้นท่านป้าแต่ความคิดของข้ามันเหมือนถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาว่าให้กำจัดควายทรพาเสียเมื่อทรบาลและทรพีโตเต็มที่จนเป็นควายหนุ่มแล้วนางวิลาเลยเรียกทรบาลมาคุยด้วยนางบอกว่าถึงเวลาแล้วที่นางจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในฝูงเหมือนเดิมและนางก็กำชับให้ทรบาลนั้นช่วยดูแลทรพีให้ดีที่สุดให้คอยห้ามปรามตักเตือนและนำพาไปในทางที่ถูกต้องทรบาลก็รับปากและออกไปส่งผู้เป็นแม่ที่ปากถ้ำหลังจากนั้นเขาก็เดินกลับเข้าไปหาทรพีที่คร่ำเคร่งวิ่งขวิดผนังถ้ำอยู่ตลอดเวลาทรบาลมองดูน้องชายแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทรพีถึงต้องการอยากจะฆ่าพ่อตัวเองเสียเหลือเกินในค่ำคืนนั้นหลังจากที่ทั้งสองต่างหลับไหลทรบาลก็ได้ฝันเห็นเทวดาที่สถิตอยู่ในถ้ำเทวดานั้นได้บอกกับเขาว่าเป็นผู้ดูแลอารักขาและให้กำลังวังชาแก่ทรพีเนื่องจากนางวิลาได้สั่งเสียไว้และควายทรพีนั้นได้ถูกชะตาลิขิตเอาไว้แล้วว่าจะต้องเกิดมาเพื่อฆ่าพ่อตัวเองเทวดาองค์นั้นยังบอกกับทรบาลอีกว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือน้องชายในเรื่องนี้ได้แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือคอยดูแลอยู่ห่างๆและคอยช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้หลังจากที่ทรบาลฝันเห็นเทวดาในถ้ำและได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาก็ทำตามคำแนะนำของเทวดาองค์นั้นคือคอยดูแลทรพีคอยบอกกล่าวในสิ่งที่ถูกต้องเท่าที่ทรพีจะรับฟังในทุกๆวันเขาจะเดินร่วมทางไปกับทรพีในทุกๆที่ซึ่งในระยะหลังนั้นทรพีมักจะเดินออกไปไกลจากถ้ำและเข้าไปใกล้ฝูงควายมากขึ้นทุกทีเมื่อได้เห็นควายทรพาแล้วทรพีก็จะแอบจ้องมองด้วยแววตาเครียดแค้นพร้อมกับวัดรอยเท้าของควายทรพาในทุกๆวันส่วนทรบาลนั้นก็ได้แต่แอบมองอยู่ด้วยความเป็นห่วงจนเวลาผ่านไปในวันหนึ่งทรพีได้วัดรอยเท้าของทรพาเป็นครั้งสุดท้ายและเมื่อเห็นว่ารอยเท้าเท่ากันแล้วเขาก็กลับมาที่ถ้ำและบอกลาพี่ชายเพื่อจะไปจัดการกับพ่อในวันรุ่งขึ้นทรบาลนั้นอยากจะเอ่ยปากห้ามปรามแต่ก็รู้ดีว่าคงไม่มีประโยชน์เขาเลยบอกให้น้องชายระวังตัวและดูแลตัวเองให้ดีเช้าวันรุ่งขึ้นทรพีก็ได้เดินทางออกจากถ้ำเพื่อไปที่ฝูงควายของทรพาโดยที่ทรบาลนั้นได้เดินตามไปห่างๆเมื่อทรพีไปถึงเขาได้เดินอย่างองอาจเข้าไปในฝูงควายนั้นเมื่อนางวิลาและนางนิลาได้เห็นทรพีทั้งสองก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกนางนิลานั้นทำท่าจะเข้าไปห้ามปรามแต่นางวิลาก็ได้ร้องห้ามเอาไว้ทรพีได้เดินเข้าไปตรงกลางฝูงอย่างไม่เกรงกลัวและเอ่ยปากท้าทายควายทรพาให้ออกมาต่อสู้กันไอ้ควายหนุ่มเมื่อวานซืนเอ็งมาท้าทายผิดที่ผิดทางแล้วกลับไปซะทรพีนั้นไม่สนใจคำไล่พร้อมกับวิ่งเข้าไปขวิดควายทรพาทันทีส่วนควายทรพานั้นเมื่อถูกทรพีขวิดร่างจนลอยสูงขึ้นและตกลงมาจนกระอักเลือดแต่เขาก็ยังฝืนใจลุกขึ้นมายืนจังก้าและมองทรพีด้วยแววตาวาววับควายทรพานั้นรู้สึกแปลกใจกับความมีสง่าราศีของควายหนุ่มตัวนี้เพราะควายรุ่นลูกนั้นช่างดูแข็งแรงและตัวใหญ่โตกำลังขาและกำลังของเขาโค้งทั้งสองข้างช่างดูน่ากลัวยิ่งนักแต่ด้วยความมั่นใจในตัวเองว่าตัวเขานั้นก็เป็นควายที่มาจากยักษ์
ซึ่งมีกำลังไม่ใช่น้อยเลยพุ่งเข้าสู้กับควายทรพีด้วยความรวดเร็วควายทั้งสองตัวต่อสู้กันอยู่กลางลานดินนั้นต่างก็ผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบฝูงควายที่ห้อมล้อมกันอยู่ต่างก็ถอยร่นออกไปเรื่อยๆเพราะการต่อสู้นั้นหนักหน่วงและรุนแรงมากขึ้นทุกทีส่วนนางวิลากับนางนิลานั้นก็ยืนมองดูอยู่ด้วยใจที่ไม่เป็นสุขเพราะกลัวว่าทรพีนั้นจะถูกควายทรพาฆ่าอย่างทารุณแต่ไม่นานนักทรพีก็ได้ฆ่าทรพาจนนอนตายจมกองเลือดซึ่งก็ได้สร้างความแปลกใจให้กับบรรดาควายฝูงนั้นเป็นอย่างมากหลังจากนั้นทรพีก็เดินออกจากฝูงควายไปด้วยท่าทางกลางๆและไม่สนใจควายตัวไหนเลยแม้แต่ควายวิลาที่เคยเลี้ยงดูเขามาทรพีก็ไม่ยอมหันไปมองเมื่อทรบาลเห็นท่าทางของทรพีแล้วก็รู้สึกหนักใจมากเพราะเหมือนน้องชายของเขานั้นจะหลงตัวเหิมเกริมจนฉุดไม่อยู่แล้วทรบาลยืนนิ่งครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรกับทรพีดีและเมื่อยังคิดไม่ออกเขาก็ได้เดินตามทรพีไปห่างๆจนกระทั่งไปเห็นทรพีกำลังร้องท้าทายเทวดาบนชั้นฟ้าให้ออกมาต่อสู้กับตัวเองทรบาลก็ตกใจมากและรีบวิ่งเข้าไปห้ามปรามทันทีทรพีน้องพี่เจ้าอย่าทำเช่นนั้นเลยเจ้าฆ่าพ่อของตัวเองไปแล้วก็ขอให้พอแค่นี้เถิดอย่ามาสั่งสอนข้าไปให้พ้นทรบาลจำต้องเดินถอยออกมาและเฝ้ามองดูทรพีที่กำลังส่งเสียงร้องท้าทายเทวดาจนกระทั่งมีเทวดาองค์หนึ่งได้พูดหลอกล่อให้ทรพีไปท้าสู้กับพระอิศวรที่เขาไกรลาดซึ่งทรพีก็รีบไปในทันทีและทรบาลนั้นก็ได้รีบวิ่งเข้าไปขวางทางเอาไว้ได้โปรดเถิดทรพีได้โปรดจะทำเช่นนี้สิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่มันไม่ถูกต้องอย่ามายุ่งกับข้าทรพีทำเสียงฟึดฟัดด้วยความโกรธและขวิดร่างของทรบาลจนลอยละลิ้วไปกระแทกเข้ากับต้นไม้ใหญ่หลังจากนั้นทรพีก็รีบเดินจากไปอย่างรีบร้อนเมื่อเขาเดินดันด้นจนมาถึงเขาไกรลาดทรพีก็ส่งเสียงร้องท้าทายพระอิศวรทันทีส่วนพระอิศวรนั้นพอได้รู้เรื่องราวทั้งหมดก็โกรธเคืองเป็นอย่างมากจึงได้บอกกับทรพีให้ไปต่อสู้กับพระยาพาลีที่เมืองขีดขินพร้อมกับสาปแช่งให้ทรพีนั้นต้องตายด้วยน้ำมือของพระยาพาลีแต่คำสาปแช่งก็ไม่ได้ทำให้ทรพีรู้สึกกลัวแต่อย่างใดเขาส่งเสียงร้องคำรามแล้วรีบวิ่งออกไปทันทีแม้ทรพีจะได้ยินคำสาปจากพระอิศวรแล้วว่าตัวเองนั้นจะต้องตายด้วยน้ำมือของพระยาพาลีแต่เขาก็ยังเหิมเกริมเพราะรู้ว่าตนเองนั้นมีเทวดาปกปักรักษาอยู่ทรพีเลยไปร้องท้าทายต่อพระยาพาลีอยู่ที่หน้าเมืองขีดขินในขณะที่กำลังร้องท้าทายอยู่นั้นทรบาลที่แม้จะบาดเจ็บเพราะถูกทรพีทำร้ายก็ยังคงติดตามน้องชายไปทุกที่ด้วยความเป็นห่วงและยืนมองทรพีร้องท้าทายพระยาพาลีด้วยแววตาหม่นหมองพระยาพาลีนั้นเมื่อได้ยินเสียงเรียกท้าทายเขาก็ออกมารับคำท้าทันทีและพาทรพีไปต่อสู้กันในถ้ำหนึ่งทั้งสองต่อสู้กันอยู่นานหลายวันก็ยังไม่มีทีท่าว่าใครจะแพ้ใครจะชนะจนพระยาพาลีคิดได้ว่าทรพีคงจะมีเทวดาคุ้มครองอยู่อย่างแน่นอนถึงทำให้เก่งกล้าและมีกำลังวังชาขนาดนี้พระยาพาลีเลยแกล้งถามทรพีออกไปเก่งกาจแบบนี้เจ้าคงมีเทวดาคุ้มครองอยู่ละสิข้าเก่งด้วยตัวข้าเองไม่มีใครหน้าไหนคอยช่วยเหลือดอกเหล่าบรรดาเทวดาที่คุ้มครองเขาอยู่นั้นเมื่อได้ยินคำพูดเหิมเกริมลืมตัวของทรพีทั้งหมดก็เลยออกจากตัวของทรพีและไม่ปกป้องทรพีอีกต่อไปเมื่อไม่มีเทวดาคุ้มครองแล้วทรพีก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนก่อนหน้านี้ทำให้พระยาพาลีฆ่าตายได้อย่างง่ายดายและทิ้งร่างของทรพีให้นอนตายอยู่ในถ้ำแห่งนั้นส่วนทรบาลที่ซุ่มดูอยู่ด้านนอก
ก็ได้หาทางเข้าไปในถ้ำและเห็นทรพีนอนตายอย่างน่าอนาถเขาจึงได้แต่เศร้าใจเจ้าฆ่าพ่อตัวเองและยังเหิมเกริมไม่จบไม่สิ้นก็ต้องได้รับผลเช่นนี้แหละนะหลังจากนั้นทรบาลก็ได้จัดการฝังร่างของทรพีไว้ภายในถ้ำแห่งนั้นและพาร่างอันบอบช้ำของตัวเองกลับไปที่ฝูงควายเมื่อได้พบกับนางควายวิลาและนางควายนิลาแล้วเขาก็ยืนก้มหน้านิ่งอย่างสำนึกผิดท่านแม่ท่านน้าข้าช่วยน้องไม่ได้ข้าขอโทษไม่เป็นไรดอกทรบาลมันเป็นชะตากรรมและเจ้านั้นก็ได้ทำดีที่สุดแล้วเมื่อควายทรพาได้ตายไปก็ทำให้ควายฝูงนั้นอยู่กันอย่างสงบสุขและนางควายวิลาก็ได้ชวนให้ทรบาลมาอยู่ด้วยกันที่ฝูงทรบาลก็รับคำด้วยความยินดีและอยู่หากินด้วยกันที่ฝูงนั้นตลอดมา